สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอรวมซีรีส์และหนังโมโนออริจินัลปี 2519 จัดเต็มคอนเทนต์ฟอร์มยักษ์โมโนออริจินัลเปิดโผไลน์อัพปี 2519 ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพสมกับการเป็นผู้นำด้านคอนเทนต์จะมีซีรีส์และภาพยนตร์เรื่องอะไรกันบ้างมาติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะมาเริ่มกันที่ซีรีส์เรื่องที่1เซลแมนลุ้นแรกแจกตายละครแนวแอคชั่นดราม่าผลงานของผู้จัดต้นณัฐนนท์ ชลลัมพีนำแสดงโดยพระเอกมากฝีมือเจมส์จิรายุและก้อยอรัชพรเมื่อพนักงานเงินเดือนธรรมดาที่กำลังสิ้นหวังได้รับข้อเสนอเป็นเงินล้านจากการเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ประกันชีวิตจากคนแปลกหน้าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าชื่อของเขาก็เป็นผลประโยชน์ของคนอื่นเหมือนกันเรื่องที่2 Zodiac Killer 12 ราศีคดีปริศนาละครแนวแอคชั่นทริลเลอร์กำกับการแสดงโดยอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิระบรรจงนำแสดงโดยเคนภูมิเดชา โคโนโลหรือเจ๋งบิ๊กแอดและบุตรีกัญจาลึกเป็นเรื่องราวของฆาตกรปริศนาที่สังหารเหยื่อตามจากราศีตำรวจ2 ขั้วคนหนึ่งสายบูเลือดร้อนอีกคนเป็นดาวรุ่งผู้เข่งโกรธต้องร่วมมือกับนักข่าวสาวเพื่อถอดรหัสเกมสังหารนี้ก่อนที่วงล้อจากราศีจะเลือกเหยื่อรายต่อไปเรื่องที่3 Holy Sin บาปคาบบุญละครแนวดราม่าระทึกขวัญผลงานของผู้จัดหมอกล้องสรวิทย์ สุบุญนำแสดงโดยลีฐานับแพรวานิชาภัทรและจอบทัชพลเมื่อเพื่อนรักจากสถานสงเคราะห์ต้องกลับมาพบกันอีกครั้งเพราะคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญพวกเขาค้นพบบางอย่างในโลกที่บาปถูกอำพรางด้วยศีลเรื่องที่4สมิงมหานคร The Rebel Tigress ละครแนวแอคชั่นแฟนตาซีผลงานของผู้จัดคุณปิ่น ณัฐนันท์ ชวีวงศ์นำแสดงโดยปองนวัตและมากกี้ราศีเมื่อนักข่าวสาวได้ถูกตามล่าหลังเหตุการณ์ลึกลับกลับสู่เมืองชายแดนเพื่อล้างแค้นแต่กลับพบว่าตัวเองคือกุญแจของสงครามระหว่าง2 เผ่าพันธุ์เรื่องที่5สาปโลกา เดอะทาโคล่าละครแนวดราม่าผลงานของผู้จัดนกจริยานำแสดงโดยกฐิน ขุนนรงค์เดียนา พรีโปเด่นคุณงามเนตรและบัวนรินทร์ทิพย์เมื่อขุมทรัพย์ใต้แผ่นดินปลุกอำนาจที่ท่าเรือทาโคล่า2 พี่น้องที่เคยร่วมสาบานต้องกลายเป็นศัตรูในชะตากรรมที่เปลี่ยนขุมทรัพย์ของแผ่นดินให้กลายเป็นคำสาปของผู้คนเรื่องที่6คู่มหาการ The Dangerous Couple ละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยแชมป์ อินทนนท์ รัตนาการนำแสดงโดยเต่าสมชายนิว ชัยพลและเอเชีย ณภัสวรรณการปรากฏตัวของสิงห์และเสือ2 แสบเดนคุกทำให้หมู่บ้านดอนจนอาต้องลุกเป็นไฟเจ้าพ่อใหญ่ถึงกับนั่งไม่ติดงานนี้จะปิดแผลเก่าหรือจะเปิดแผลใหม่ได้ลุ้นกันแน่เรื่องที่7จอมขมังเวท Immortal ละครแนวแอคชั่นกำกับการแสดงโดยปิยพันธ์ ชูเพชรนำแสดงโดยเดโช โคโนโรหรือเจ๋งบิ๊กแอดและนกชัดชัยหลังสูญเสียการควบคุมอาคมจนถูกขังในโรงพยาบาลจิตเวชจอมขมังเวทผู้ใกล้เสียสติถูกดึงตัวกลับมาเพื่อช่วยเหลือคดีฆาตกรรมปริศนาที่เกี่ยวข้องกับอาคมต้องห้ามและคัมภีร์โบราณซึ่งกำลังปลุกบางสิ่งที่ไม่มีใครควบคุมได้เรื่องที่8ทวง2หรือรีเคม2ละครแนวเทเลอร์แอคชั่นดราม่ากำกับการแสดงโดยกัลยาณาวารัตน์นำแสดงโดยโมโมชนกและไนกี้ นิธิดลผู้หญิงตัวเล็กๆที่มีภาพลักษณ์ไม่ดีในสายตาของสังคมจะต่อกรกับเหล่าผู้มีภาพลักษณ์น่านับถือของสังคมอย่างไรต้องติดตามเรื่องที่9ปริศนาปมใหม่2หรือดิยาน2ซีรีส์แนวระทึกขวัญกำกับการแสดงโดยวรายุทธ รักกุลนำแสดงโดยนิว ชัยพลและบัวนรินทร์ทิพย์เล่าเรื่องราวคดีฆาตกรรมปริศนาต่อเนื่องที่ฆาตกรยังไม่หยุดยั้งพร้อมทิ้งปมให้ไขมากกว่าซ่อนความจริงค่อยๆถูกฝังกลบพร้อมศพรายต่อไปเรื่องที่10 Love in Bloom รักอุ่นกลุ่นกลิ่นฝนซีรีส์เกิร์ลเลิฟแนวโรแมนติกดราม่ากำกับการแสดงโดยสุวสิทธิ์ เดชอินทรานารักษ์นำแสดงโดยถุงแป้ง ภัทราวดีและเจสซี่ นัสยาเธอ2 คนเจอกันในวันที่ฝนตกเธอ2 คนรักกันในวันที่ดอกไม้ผลิบานและเธอ2 คนจะทำอย่างไรต่อไปในวันที่ความจริงบางอย่างถูกเปิดเผยเรื่องที่11เลอุนากันเป็นซีรีส์แนวพีเรียดสืบสวนสอบสวนสุดระทึกขวัญนำแสดงโดยพิงกี้ สวิกาและกรีน อัศดาพร
ผ้าที่ผ่านการเวลานำพาเธอสู่อดีตเงื่อนงำบางอย่างรอวันเปิดเผยเธอเท่านั้นที่รู้ว่าใครคือฆาตกรเรื่องที่12หน้าที่ศรัทธามาตุภูมิซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าฟอร์มยักษ์ควบคุมการผลิตโดย3ผู้จัดมากฝีมืออ้อพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนกชัดชัยเปล่งพานิชและหมอกล้องสรวิทย์สุบุญประกอบด้วยซีรีส์3เรื่องคือโฮย่าภารกิจลับคนเหนือคนนำแสดงโดยแชมป์ชนาทิพย์ The Difference of Sunlight and Sunsets แสงแรกกับแสงสุดท้ายนำแสดงโดยเพื่อนคณินและ Nobody Army คนชาติทหารนำแสดงโดยจินจินนะเป็นเรื่องราวปฏิบัติการเสี่ยงตายของทหาร3เหล่าทัพเมื่อศัตรูเปิดแผนโจมตีครั้งใหญ่จาก3แนวรบ3หน่วยรบต้องรวมกำลังกันเพื่อปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายเพียงครั้งเดียวเพื่อพลิกชะตาของสงครามและปกป้องมาตุภูมิเรื่องที่13เอเลี่ยนตาฮักรักนานในต่างดาวซีรีส์แนวไซไฟโรแมนติกแฟนตาซีกำกับการแสดงโดยวรายุทธ รักกุลนำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ประกบคู่กับกรีนอัศดาพรเป็นเรื่องราวของ M29 มนุษย์ต่างดาวผู้ถูกส่งมาสำรวจโลกต้องมาเผชิญเหตุไม่คาดคิดเมื่อเขาบังเอิญพบกับบักเด๋อชายหนุ่มที่ไม่เอาไหนและด้วยรูปลักษณ์แปลกประหลาดทำให้บักเด๋อหวาดกลัวจนวิ่งหนีไป M29 จึงต้องหาทางปรับตัวดาวน์โหลดข้อมูลเป็นบักเด๋อเวอร์ชันใหม่เพื่อใช้ชีวิตแทนนั้นทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับสายพินภรรยาของบักเด๋อและเข้าโป่งน้องสาวตาบอดของเธอจากสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความรู้สึก M29 ค่อยๆซึมซับและเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ของผู้คนในหมู่บ้านจนก่อเกิดเป็นความรักความผูกพันเมื่อถึงเวลาต้องกลับต่างดาว M29 ต้องตัดสินใจว่าจะกลับไปยังที่จากมาจะกลายเป็นบักเอ็มอยู่เคียงข้างผู้หญิงที่เขารักในหมู่บ้านแห่งนี้เรื่องที่14คนทรงเจ้า The Shamanซีรีส์แนวดราม่าสะท้อนสังคมกำกับการแสดงโดยอ้อพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงนำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์และปั้นจันทร์ปรมะเป็นเรื่องราวการตีแผ่ความเชื่อความศรัทธาความโลภและด้านมืดในจิตใจของมนุษย์ผ่านเรื่องราวของคนทรงเจ้าที่ใช้ศรัทธาเป็นเครื่องมือหาลาภยศจนนำไปสู่จุดจบเรื่องที่15โปลิสจับขโมยละครแนวแอคชั่นคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยชัชวาล สัตย์สวัสดิ์กรุณนำแสดงโดยปั้นจันทร์ปรมะโอมภวัตชิมอนวชิรวิทย์มุกพิชนาเอเชียนภัสวรรณและโต๊ดภวันสิริเมื่อ2ตำรวจสายสืบเปิดศึกไล่ล่าจอมโจรโฉดเกมแมวไล่จับหนูครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การจับกุมแต่คือศักดิ์ศรีและหัวใจที่ไม่มีใครยอมใครเรื่องที่16คนเชิดหนัง By His Hand ซีรีส์แนวระทึกขวัญกำกับการแสดงโดยกิตติ์มงคลเทียนทองนำแสดงโดยทีมนักแสดงหลักอาทิกายศิวกรหรือสกอตไต้ฝุ่นกนกฉัตรกองสรวิทย์บอสนัทพงษ์พลและบอส ทวัชนินนำเสนอเรื่องราวการฆาตกรรมอำพรางที่เกิดขึ้นท่ามกลางฉากหลังของโรงหนังตะลุงโดยฆาตกรเลือกเหยื่อเพื่อความรักโดยถูกตั้งคำถามว่าฆาตกรรมเกิดขึ้นด้วยฝีมือตัวเองหรือใครสั่งการมาต่อกันที่ซีรีส์ที่มีกำหนดออกอากาศในปี 2026 นี้เรื่องที่1ฝนลาฤดูซีรีส์แนวดราม่าโดยผู้จัดคุณหน่องอรุโนชาพานุพันธ์นำแสดงโดยเชียร์ที่คำพรหลุยส์สกอตออกัสวชิรวิทย์และไมล์ ภัสรันเรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้นการฟาดฟันของผู้หญิง2คนว่าที่ผู้นำแห่งตระกูลคีนาระตระกูลคหบดีชาวจีนที่มีชื่อเสียงแห่งเมืองพิษณุโลกฟ้าทายาทสายตรงผู้กุมบังเหียนธุรกิจทั้งหมดแต่ต้องแลกมาด้วยการพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักเพื่อให้คนในตระกูลเชื่อและมั่นใจว่าเธอคือคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้นำคนใหม่เธอแต่งงานกับสามีอย่างประทีปและยังได้นนทสูตรมือขวาคนสนิทที่มาไปด้วยความสามารถมาช่วยเธออีกแรงไม่เคยมีใครทำให้ฟ้ารู้สึกสั่นคลอนในอำนาจเว้นแต่ภาพวาดทายาทเมียรองปลายแถวที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็กและเมื่อภาพวาดถูกขอร้องให้กลับมาทวงคืนทุกอย่างเธอจึงไม่ลังเลและพร้อมที่จะโค่นฟ้าลงจากบัลลังก์ทีนาระโดยมีนนทสูตรเป็นหมาที่เธอวางเอาไว้สงครามการชิงไหวชิงพริบของผู้หญิง2 คนจึงเริ่มขึ้นการแย่งชิงอำนาจความขัดแย้งและความรักท่ามกลางความตายของคนในตระกูลทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเกียรติยศหน้าที่และหัวใจแล้วใครจะเป็นหนึ่งเดียวที่ชนะในเกมนี้
เรื่องที่2สี่เสือแดนสยามซีรีส์แนวแอคชั่นดราม่าฟอร์มยักษ์ที่เล่าเรื่องราวของ4จอมโจรผู้ท้าอำนาจรัฐตอนผ่าหัวใจโจรเสือครามเสือสำราญแห่งลุ่มน้ำเมืองเพชรนำแสดงโดยบอยปกรณ์กำกับการแสดงโดยธนากร โปเซียานนท์ตอนไฟล้างไฟเสือหวัดจอมโจรที่ราบสูงนำแสดงโดยปั้นจันทร์ปรมะกำกับการแสดงโดยอินทนนท์รัตนาการตอนโจรพันเสือทำหัวหน้าชุมโจรภาคใต้นำแสดงโดยเตยพงศกรกำกับการแสดงโดยทรงศักดิ์มงคลทองตอนปล้นชะตาโจรเสือเน่าจอมโจรจากภาคเหนือนำแสดงโดยเคนภูมิกำกับการแสดงโดยนพชัยชัยนามทั้ง4เสือแดนสยามต่างตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันคือโดนหมายจับจากทางการโดยมีร้อยตำรวจเอกราชบูรพาพยัคฆ์สารวัตรมือปราบเจ้าของฉายาสารวัตรราช9ชีวิตที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อนำทั้ง4พยัคฆ์มาลงโทษที่ได้เรื่องที่3 My Sexy Shadow คนโหดบานฉ่ำซีรีส์แนวคอมเมดี้แอคชั่นกำกับการแสดงโดยทรงศักดิ์มงคลทองนำแสดงโดยเคนภูมิมารับบทเป็นฝาแฝดประกบคู่กับปันสุทัตตาเรื่องราวของฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วและเติบโตมาที่ภารกิจลับตามล่าความจริงเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเขาทั้งคู่เมฆเติบโตในครอบครัวที่ยากจนต้องชกมวยเพื่อเลี้ยงชีพเมื่อสูญเสียแม่เขาจึงเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสานฝันในการขึ้นชกบนเวทีใหญ่ความบังเอิญทำให้เขาได้เจอใครบางคนที่หน้าตาเหมือนกันและนั่นทำให้เมฆรู้ว่าเขามีฝาแฝดแมนฝาแฝดของเมฆหนุ่มหน้าใสในคณะคาบาเร่มีชีวิตที่ยากลำบากไม่แพ้กันเขาอยู่ในฐานะลูกแม่บ้านของครอบครัวสหกิจวิเศษผู้ร่ำรวยแต่เต็มไปด้วยปริศนาทั้งสองจึงสลับตัวกันเพื่อสืบหาความลับในอดีตที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาและเรื่องราวต่างๆในบ้านสหกิจวิเศษความจริงที่ทั้งสองตามหาคืออะไรการตายของพ่อแม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้หรือไม่ความฝันของเมฆและแมนจะเป็นอย่างที่เขาสองคนตั้งใจไว้ไหมติดตามชมกันได้ใน My Sexy Shadow คนโหดบ้านช่ำเรื่องที่4มหกรรมมนุษย์ซีรีส์ดราม่าฟอร์มยักษ์กำกับการแสดงโดยมารุสารวาทนำแสดงโดยแพนเค้กเขมนิดเรื่องราวของชมนาทหญิงสาวที่ผ่านเรื่องราวร้อนหนาวทั้งเรื่องครอบครัวความรักและการสูญเสียจนเธอย้อนคิดถึงว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรร้ายดีแค่ไหนสุดท้ายมันก็จะผ่านไปคล้ายกับสายน้ำที่ไม่มีวันไหลกลับก่อนชะตาชีวิตจะทำให้เธอต้องมาอยู่ที่กรุงเทพพบรักและเรียนรู้ถึงความเสียใจและสุดท้ายก็ต้องแต่งงานกับชายแปลกหน้าตามที่ครอบครัวต้องการแต่แล้วการแต่งงานครั้งนี้เป็นเพียงฝันร้ายเมื่อเธอตื่นและตั้งหลักได้ครั้งนี้เป็นรักแท้แต่เป็นรักที่ให้บทเรียนทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงความทุกข์และความสุขของมนุษย์โลกเรื่องราวของชมนาทเป็นเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่เธอพบทั้งเรื่องเปลี่ยนแปลงความสูญเสียได้เห็นความเป็นไปของผู้คนมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตตามแต่จะโลดแล่นกันไปตามเส้นสายของแต่ละคนจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเรื่องที่5บัลลังก์มารซีรีส์แนวดราม่าระทึกขวัญผลงานของผู้จัดนกจริยาแอนโฟเน่นำแสดงโดยทำนักแสดงแถวหน้าอาทินกจริยาแหม่มจินตลาน้ำตาลพิจักนาเตยพงศกรโอมอัชชาเข็มรุจิราและโมอามีนาอรณีแต่งงานกับสันทายาทสายตรงของตระกูลใหญ่ที่เก่าแก่และร่ำรวยอย่างตระกูลโสมสุริยันนั่นคือจุดเริ่มต้นชีวิตในฐานะภรรยาแต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาความขัดแย้งระหว่างคนในครอบครัวและการต่อสู้เพื่อครอบครองมรดกเธอพบกับแรงกดดันของแม่สามีและสะใภ้คนอื่นๆที่ต่างจ้องจับผิดอรณีถูกมอบหมายให้ดูแลชกาดชายชราผู้เป็นปู่ของสันและเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ตอนนี้เป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงนอกจากแม่สามีและเหล่าสะใภ้ทั้งหลายอีกคนที่อรณีเฝ้ามองด้วยความหวาดระแวงคือฉันทัศน์ลูกพี่ลูกน้องของสันรวมถึงเรื่องราวของสุดาอาสาวของสันที่เสียชีวิตในอดีตนั่นทำให้เธอได้เห็นอีกด้านของตระกูลโสมสุริยันที่ยิ่งใหญ่โศกนาฏกรรมที่ถูกบิดเบือนบัลลังก์ที่คนในตระกูลต่างหวงแหนและต้องการแย่งชิงกำลังสั่นคลอนโดยปริศนาที่รอวันถูกไขความจริงเรื่องที่6เลิฟรักหาเข้าซอยซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยเหมี่ยวปวรรณรัตน์นาคสุริยะนำแสดงโดยปั้นจันทร์ปรมะและเอเธอร์สุปีรีลา
ยศรันหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีที่ถูกพ่อผลักใส่ให้มาจัดการปัญหาที่เมืองฟ้ารีสอร์ทหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวที่กำลังจะเจ๊งเมื่อเดินทางมาถึงเขาพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีร้านข้าวซอยมาปิดบริเวณทางเข้าและเขายังได้พบกับบังเอิญหญิงสาวหน้าตาดีติดที่ปากร้ายเธอเป็นเจ้าของร้านข้าวซอยเจ้าปัญหายศรารู้สึกแปลกใจเพราะเขาไม่เคยเจอใครที่เหมือนเธอมาก่อนบวกกับรสชาติข้าวซอยเมนูที่ขายดีจนทำให้เขาต้องมาจัดการปัญหาถึงที่นี่จากที่ไม่ลงรอยกันยิ่งนานวันยศราและบังเอิญกลับต้องมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกันอยู่เสมอเธอทำทุกอย่างเพื่อรักษาร้านข้าวซอยของตัวเองไว้ในขณะที่เขาก็ต้องทำทุกทางเพื่อรักษาเมืองฟ้ารีสอร์ทไว้เช่นกันเพราะความรู้สึกของทั้งคู่ที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่องที่7 669ศูนย์แจ้งร้ายกลายเป็นรักซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยวรายุทธรักกุลนำแสดงโดยคู่พานางเคมีใหม่ลีฐานับและบัวนรินทร์ทิพย์รวมด้วยหมอกล้องสรวิทย์จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนเห็นแก่ตัวและเห็นแก่เงินจำใจต้องมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเพราะต้องการตอบแทนบุญคุณของคนที่บริจาคหัวใจให้กับเขาแต่สิ่งที่ได้กลับทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงการเสียสละแต่สิ่งนี้กลับทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าการเสียสละทำให้เกิดพลังที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนเจ้านายนักธุรกิจหนุ่มและนักสร้างแรงบันดาลใจที่ใครต่อใครต่างยกให้เขาเป็นไอดอลทั้งที่ความจริงแตกต่างจากภาพที่สร้างลิบลับแต่ใครจะรู้ว่าคนสมบูรณ์แบบอย่างเขาชนะมาทุกอย่างแพ้อย่างเดียวคือหัวใจของตัวเองเขาเป็นโรคหัวใจและเคยได้รับบริจาคหัวใจจากใครคนหนึ่งเป็นคนที่เขาอยากจะขอบคุณมาตลอดจนวันหนึ่งเขาได้เจอกับสายลมสาวน้อยร้อยอาชีพแม้จะไม่ชอบหน้ากันตั้งแต่แรกเห็นแต่พอเธอคือน้องสาวของภูมิชายที่บริจาคหัวใจให้กับเขาเจ้านายจึงต้องแอบดูแลสายลมอยู่ห่างๆจนได้รู้ว่าเธอทำงานหนักและมักจะนำรายได้ที่ได้ไปซื้ออุปกรณ์ให้กับทีมกู้ภัยอยู่เสมอความรู้สึกของนักธุรกิจที่มีเวลาเป็นเงินเป็นทองค่อยๆเปลี่ยนไปเมื่อเจอคำถามในหัวใจที่ว่าทำไมผู้หญิงตรงหน้าถึงทำให้หัวใจของเขาเต้นผิดจังหวะอยู่เสมอติดตามชมความรักของคนที่รักตัวเองมากกว่าใครกลัวเลือดยิ่งกว่าอะไรงานอาสากู้ภัยเพื่อคนอื่นเพราะหัวใจที่ค่อยๆเปลี่ยนจังหวะการเต้นเพราะใครบางคนปิดท้ายด้วยภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่พร้อมเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ปีนี้เรื่องที่1เฮ่งเจียภาพยนตร์แนวคอมเมดี้แฟนตาซีกำกับการแสดงโดยพจน์อานนท์นำแสดงโดยพดุงทรงแสงหรือที่รู้จักกันในชื่อแจ๊ดชวนชื่นชูศักดิ์เอี่ยมสุขหรือที่รู้จักกันในชื่อโหน่งชาหรือโหน่งเชิญยิ้มจูเนียร์การบันทิตและแก๊ปจักรินเมื่อตั้งใจจะเดินทางไปชมพูทวีปแต่อยู่ๆก็วาร์ปมาที่เมืองไทยการผจญภัยครั้งนี้จึงไม่ธรรมดาภาพยนตร์แฟนตาซีแห่งปีที่ดูได้ทุกวัยอบอุ่นหัวใจไปด้วยกันเรื่องที่2มาทรงเป็นแนวดราม่า Coming of Age กำกับการแสดงโดยกฤษมงคลเพียรทองนำแสดงโดยภัส กภัสและณณภัสเมื่อมาทรงจำเป็นช่วยประโยชน์จากศรัทธาของชาวบ้านจึงโดนพี่เลี้ยงม้าหนุ่มผู้เคร่งครัดคอยจับตาขั้วตรงข้ามของความเชื่อและศรัทธาจึงต้องมาปะทะกันโดยมีสวรรค์เมืองใต้อย่างภูเก็ตและเทศกาลกินเจเป็นสักขีพยานและเรื่องที่3นาคี3ครุฑานาคีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ผลงานการกำกับของโอ๊ค พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงนำแสดงโดยนักแสดงระดับแถวหน้าอาทิแป้งณัฐพรเคนภูมิเข้มอัศวีต้าเหน่งกัญญวีและเต้ยพงศกรท่ามกลางศึกสงครามระหว่างคุณและพญานาคคำสาปพยายามทั้งสองเผ่าพันธุ์ต้องห้ามหันกันโดยไม่รู้จบความรักต้องห้ามท่ามกลางสงครามเมื่อ1นับถือครุฑและ1บูชาพญานาคพวกเขาต้องเลือกระหว่างหน้าที่ต่อเผ่าพันธุ์และต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดสงครามที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งคลิปนี้ก็ได้รวบรวมซีรีส์และหนังจาก Mono Original ปี 2519 มาให้ทุกคนได้ติดตามรับชมกันโดยปีนี้มีทั้งแนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้และแฟนตาซีสุดอลังการแบบครบรสชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KDS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไรรอติดตามและชมมันได้เลย